วันนี้เรามีของเล่นใหม่ครับโดรนYuneec Typhoon H วันนี้เราจะมาอันบ็อกซิ่งกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเรายังไม่เคยได้เปิดเลยวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้มาก็จะลองมาเปิดดูกันว่าในที่มีอะไรบ้างนะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเริ่มเปิดเลยนะครับดูครับนี่คือการอันบ็อกซิ่งกันจะนี่อันนี้ก็เป็นกล่องมันก็ยกออกมาอย่างนี้โอ้ยนี่เป็นกล่องเปล่าๆไม่มีอะไรโอ้นี่กล่องมันก็เป็นกล่องโฟมนะโอ้นี่นะเห็นละดูภายในก็มีอะไรบ้างอันนี้ก็น่าจะเป็นสายเคเบิลแล้วก็สายสะพายห้อยส่วนตัวนี้ก็เป็นโดรนนี่ครับซิกโรเกอร์โอ้อะไรบ้างครับอันนี้ก็เป็นสายชาร์จในรถรู้สึกนะครับส่วนอันนี้อะไรอันนี้ก็เป็นรีโมทคอนโทรลโอ้นี่ยังแบรนด์นิวเลยเห็นไหมไม่เคยใช้เลยดูนะครับโอเคส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นใบพัดนี่ใบพัดก็มีทั้งหมด2 4 5 6 7 8 9 10อันนะครับส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่เสียบเข้าไปตรงนี้เนาะใช่อันนี้เป็นแบตเตอรี่อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ส่วนอันนี้ก็เป็น GPS ที่มันจะติดตามเราหรือว่าเป็น Yuneec Wizard ที่จะบังคับได้อีกอันหนึ่งแทนรีโมทคอนโทรลที่ก็คงเป็นสายเสียบคู่กับมันอันนี้ก็เป็นสายชาร์จธรรมดาเนาะจะมีอะไรอีกแล้วก็นี่อะไรอันนี้ตัวคล้ายๆว่าเวลาแสงจ้าก็เอาตัวนี้เป็นสกรีนบ้างแล้วมองนั่นนะมันจะมีแค่นี้เนาะส่วนนี้ก็นี่อะไรเนี่ยอันนี้เป็น SD card micro SD card แล้วก็เป็นสาย USB ข้างในของก็มีเท่านี้เนาะกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเคข้างในก็มีเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวลองมาดูวิดีโอหน้านะครับจะทำการ first flight บินแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณครับ